มากินกันเลยจ้ะอันนี้น้ำตกหมูใส่เห็ดหอมเนาะค่ะน้ำตกหมูใส่เห็ดหอมเนาะค่ะลุยเลยจ้าผักกระเนียงผักกาดสะระเนียต้นหอมแตงกวาบักเขือสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เขามารับชมเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะกินน้ำตกหมูด้วยกันค่ะอันนี้น้ำตกหมูใส่เห็ดหอมเนาะค่ะกินกับผักกระเนียงเนี่ยผักกาดเนี่ยสะระเนียสุดเนี่ยบักเขือเนี่ยบักแตงเนี่ยเนาะค่ะต้นหอมนิดหน่อยค่ะลุยกันเลยจ้าเห็ดหอมลาบใส่กันแต่แซ่บไปอีกแบบจ้ะสะระเนียจากเป็นงามเลยงามดีหวนใจหมดอืม
อืมอันนี้ใส่เป็นเห็ดหอมสีน้ำตาลด้วยจ้ะเห็ดหอมสีน้ำตาลสีขาวก็ได้ใส่ได้เบิดค่ะตามผมชอบ